สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับมาดูรถแท็กเตอร์ครับรถไถดันดินรุ่นยอดนิยมครับ Kubota L5018 ครับคันนี้กับท่อเลดสวยๆนี่ครับ50แรงม้าครับงานนางานเหล็กผสมได้หมดแรงครับใช้ได้เหมือนกันเนี่ยหรือว่าในประสงค์ครับผมแท็กเตอร์ครับหรือว่ารถไถนั่นเองแดดลมตกครับอยู่กับแล้ว5018 50แรงครับ4สูบรุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับตัวนิยมครับราคาประหยัดงานถมดินครับมืดเลยหน้าตาเป็นอย่างหน้าโอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์